มาดูต้นทุนทาสีกันชัดๆว่าเหล็กดำกับเหล็ก GI นั้นต่างกันอย่างไร ในการใช้เหล็กไม่ว่าจะเป็นเหล็ก GI หรือเหล็กดำนั้นสิ่งหนึ่งที่ไม่ควรมองข้ามเลยนั่นก็คือต้นทุนในการทาสีโดยวันนี้เราจะมาคำนวณต้นทุนที่ใช้ในการทาสีระหว่างเหล็กดำและเหล็ก GI ว่าต่างกันอย่างไรนะครับหากเราใช้เหล็กดำจะมีต้นทุนที่ต้องคำนึงถึงดังนี้ครับ 1. สีสำหรับทาสีจริงที่โชว์บนตัวเหล็กโดยจะทา 1-2 รอบ 2. สีสำหรับทากันสนิมโดยจะทารองพื้น 2 รอบ 3. น้ำมันสนและทินเนอร์สำหรับผสมสีที่ใช้ให้ทาได้ลื่นขึ้นและ 4. ค่าแรงคนงานในการทาสีโดยจะต้องมีการทารองพื้น 2 วันและทาสีจริง 2 วันโดยประมาณนะครับสำหรับต้นทุนโดยประมาณที่ใช้ในการทาสีเหล็กที่มีพื้นที่ 1 ตารางเมตรนั้นจะมีดังนี้ครับค่าสีสำหรับทากันสนิม 2 รอบจะอยู่ที่ 27 บาทค่าสีจริงที่ทาบนท่อจะอยู่ที่ 20 บาทน้ำมันสน 10% จะอยู่ที่ 1 บาททินเนอร์ 5% จะอยู่ที่ 2 บาทและค่าแรงคนงานสำหรับทาสีท่อจะอยู่ที่ 20 บาททำให้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอยู่ที่ 70 บาทโดยประมาณต่อการทาสีเหล็ก 1 ตารางเมตรเพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นเราจะมาดูตัวอย่างการคำนวณต้นทุนต่อการใช้เหล็ก1เส้นให้เห็นชัดๆกันครับจะขอยกตัวอย่างเหล็กกล่องหรือแป๊บโปร่งขนาด 25x25 มิลลิเมตรหนา 1.6 มิลลิเมตรยาว 6,000 มิลลิเมตรหรือ 6 เมตรและมีน้ำหนักอยู่ที่ 5 กิโลกรัมเราจะมาดูกันว่าระหว่างท่อดำและท่อ GI นั้นจะเสียค่าใช้จ่ายอะไรบ้างอย่างแรกนั้นต้องคำนวณหาเส้นรอบรูปของตัวท่อเนื่องด้วยท่อนี้มีด้านกว้าง4ด้านซึ่งแต่ละด้านจะมีความยาวอยู่ที่ 25 มิลลิเมตรเมื่อนำความยาวแต่ละด้านมารวมกันจะได้เส้นรอบรูปอยู่ที่ 100 มิลลิเมตรหรือแปลงหน่วยเป็นเมตรโดยหาร 1,000 จะได้เป็น 0.1 เมตรจากนั้นคำนวณพื้นที่เหล็กทั้งเส้นให้อยู่ในหน่วยตารางเมตรโดยเหล็กเส้นนี้ยาว 6,000 มิลลิเมตรเมื่อแปลงเป็นเมตรโดยหาร 1,000 จะได้เป็น 6 เมตรจากนั้นนำความยาว 6 เมตรมาคูณกับเส้นรอบรูป 0.1 เมตรจะได้พื้นที่เหล็กทั้งเส้นนั่นคือ 0.6 ตารางเมตรนั่นเองเสร็จแล้วหากต้องการเทียบราคาเหล็กดำสเปคนี้ให้อิงราคาเหล็กดำต่อน้ำหนัก 1 กิโลกรัมโดยณปัจจุบันเหล็กดำสเปคนี้จะมีราคาอยู่ที่ 33 บาทต่อน้ำหนัก 1 กิโลกรัมและจากที่เหล็กนี้มีน้ำหนัก 5 กิโลกรัมเมื่อนำมาคูณกับ 33 บาทแล้วจะได้ราคาเหล็กดำทั้งเส้นนั่นคือ 165 บาทนั่นเองแต่ว่าจะยังใช้เหล็กดำนี้ไม่ได้ทันทีจะต้องนำเหล็กดำนี้ไปทาสีด้วยซึ่งถ้าหากเราอิงจากตอนแรกจะต้องเสียค่าทาสีเหล็กเพิ่มเติมอยู่ที่ 70 บาทต่อการทาสีเหล็ก 1 ตารางเมตรเมื่อนำมาคูณกับพื้นที่เหล็ก 0.6 ตารางเมตรแล้วจะได้ว่าเราจะต้องเสียค่าทาสีเพิ่มเติมอยู่ที่ 42 บาทโดยประมาณดังนั้นหากใช้เหล็กดำเส้นนี้จะต้องเสียค่าใช้จ่ายโดยประมาณทั้งหมด 207 บาทยิ่งไปกว่านั้นจะต้องเสียเวลาในการทาสี 4-7 วันโดยประมาณอีกด้วยแต่ถ้าหากเราเทียบราคาแป๊บโปร่ง GI ที่มีสเปคเดียวกันราคาโดยประมาณจะอยู่ที่ 34 บาทต่อเหล็ก 1 กิโลกรัมและจากที่เหล็กนี้หนัก 5 กิโลกรัมเมื่อนำมาคูณกับ 34 บาทแล้วจะได้ว่าเหล็ก GI เส้นนี้ราคาทั้งเส้นจะอยู่ที่ 170 บาทนั่นเองแต่ว่าเหล็ก GI นั้นไม่ต้องทาสีเพิ่มเติมทำให้ไม่เสียค่าใช้จ่ายและเสียเวลาในการทาสีเพิ่มเติมนั่นเองเมื่อเทียบกันระหว่างเหล็กดำกับเหล็ก GI แล้วจะเห็นได้ว่าเหล็ก GI ประหยัดกว่าเหล็กดำถึง 20% เหตุที่เหล็ก GI ไม่จำเป็นต้องทาสีและสามารถนำไปใช้ได้เลยนั้นเป็นเพราะข้อดีของเหล็ก GI ที่กันสนิมได้ดีอยู่แล้วทำให้ไม่ต้องทาสีเพิ่มเติมทำให้ช่วยลดระยะเวลาและประหยัดค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างได้นั่นเองดังนั้นก่อนใช้งานเหล็กไม่ว่าจะเหล็กดำหรือเหล็ก GI ก็ตามอย่าลืมเช็คต้นทุนก่อนใช้เพื่อความคุ้มค่าและใช้เหล็กได้คงทนและยาวนานนะครับ